สวัสดีครับ Live and Learn Podcast นะครับแล้วคุณอยู่กับจิรกิจ ตันเกยุนวันนี้เรายังอยู่กับหนังสือ The Rules of Everything นะครับแต่เป็นตอน The Rules of Wealth มีอะไรกันบ้างเราไปเริ่มกันเลยนะครับกฎข้อที่1นะครับเงินมันไม่ได้สนใจว่าคุณเป็นใครคุณจะเพศอะไรอายุเท่าไหร่เป็นคนชาติไหนมันไม่รู้จัก discriminate มันไม่รู้จัก racist เงินมันไม่มีความรู้สึกแต่เราต้องรู้วิธีที่จะควบคุมมันถ้าเรารู้จักวิธีการจัดการกับมันเดี๋ยวเงินมันมาเองกฎข้อที่2นะครับเราต้องกำหนดความหมายของความมั่งคั่งของตัวเราเองคำว่า wealth ของคุณแปลว่าอะไรเรื่องนี้สำคัญมากเพราะถ้าคุณไม่กำหนดเป้าหมายของความมั่งคั่งของคุณสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้คือคุณจะใช้ชีวิตไปผิดทางเพราะในชีวิตจริงมีหลายคนที่เลือกทำอะไรเสี่ยงๆทำอะไรที่ผิดกฎหมายเพื่อที่จะได้เงินมาเยอะๆทั้งที่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ต้องการเงินมากขนาดนั้นและในนิยามของคำว่า wealth ไม่ใช่มุมของเรื่องเงินอย่างเดียวมันเป็นองค์ประกอบโดยรวมของชีวิตเช่นความมั่งคั่งของเราอาจจะหมายถึงว่าการที่เราสามารถเลือกรูปแบบการใช้ชีวิตได้ว่าจะทำงานหรือไม่ทำงานคือจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ว่าอย่างนั้นสามารถใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับธรรมชาติครอบครัวหรือเพื่อนฝูงไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีเครื่องบินส่วนตัวหรือเรือยอชต์สุดเก๋หรือของใช้ราคาแพงแบรนด์เนมด้วยซ้ำแต่ขอให้เรามีเวลาเพราะจริงๆแล้วเวลากับเงินมันสัมพันธ์กันนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมีเงินเยอะๆถึงจะมีเวลาได้แต่มันอยู่ที่การออกแบบชีวิตของเราเองยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าคุณมีนิยามความมั่งคั่งของตนเองว่าการมีรถยนต์แพงๆไม่ได้ช่วยเติมเต็มความสุขของคุณได้ดังนั้นเงินในส่วนนี้คุณควรเอาไปใช้เพื่อเติมเต็มคำจำกัดความของความสุขที่แท้จริงของคุณจะดีกว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเอาไปเที่ยวหรือเอาไปดูแลตัวเองก็ว่าไปแต่สำหรับผมรถนี่ใช่นะครับผมมีความสุขที่ได้อยู่กับมันหรือว่าได้จ้องมองมันแต่ก็มีบางอย่างที่ผมรู้ตัวว่ามันไม่จำเป็นนะครับอย่างเช่นที่อยู่อาศัยเนี่ยผมไม่ได้ต้องการความหรูหราอะไรมากมายขอแค่ว่ามันมีแอร์เย็นๆและก็สะอาดก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องใหญ่โตอะไรเพราะผมเองก็ทำความสะอาดไม่ไหวเหมือนกันและลึกๆแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบรับแขกหรือว่าปาร์ตี้อะไรขอแค่มีที่เปิดคอมได้นั่งทำงานสบายๆและได้นั่งอัดพอดแคสต์ก็มีความสุขมากแล้วและจริงๆแล้วเวลของผมคือการได้ออกไปท่องเที่ยวเดินทางและที่สำคัญที่สุดคือการที่เรามีเวลาการออกแบบชีวิตเพื่อให้เรามีเวลามันต้องควบคู่ไปกับการออกแบบเรื่องเงินด้วยคือมันไม่สามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เพราะการที่คุณจะมีเวลาได้คุณจะต้องมีความมั่งคั่งที่คุณเตรียมเอาไว้แล้วซึ่งจะต้องสามารถ cover ค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ใช่แค่ตัวคุณแต่ต้องสามารถ cover ค่าใช้จ่ายของคนรอบตัวคุณด้วยสำหรับบางคนอาจจะหมายถึงว่ายังทำงานอยู่ก็ได้นะครับแต่สามารถดูแลลูกหลานได้และสามารถแบ่งเวลาไปเที่ยวได้ด้วยมีเงินฉุกเฉินเตรียมไว้สำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเช่นคุณพ่อคุณแม่ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลต้องใช้เงินเยอะคือแต่ละคนจะมีความหมายของคำว่า wealth ไม่เหมือนกันแต่เราควรจะคิดและมีคำนิยามของตัวเราเองเพราะท้ายที่สุดแล้วคำนิยามนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณควรจะใช้ชีวิตอย่างไรและทำอะไรแค่ไหนและไอ้คำว่าแค่ไหนเนี่ยสำคัญเพราะถ้าเราเยอะเกินไปกับเรื่องบางเรื่องมันอาจจะกลับมาทำร้ายเรามาต่อกันที่กฎข้อที่3นะครับถ้าอยากรวยอย่าขี้เกียจก่อนที่ผมจะพูดต่อก็คงจะมีคนอยากจะเถียงว่าคนที่ขยันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรวยนี่หว่าคือคำว่าขี้เกียจของผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าขี้เกียจทำงานนะครับคำว่าขยันหรือขี้เกียจในบริบทของผมอันนี้คือคุณต้องขยันเรียนรู้ทักษะที่จะทำให้คุณมีความมั่งคั่งมากขึ้นเช่นการศึกษาหาความรู้เรื่องการลงทุนคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าในขณะที่คุณกำลังนั่งฟังพอดแคสต์ของผมในตอนนี้มันมีคนที่กำลังลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่ได้เสี่ยงมากและได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจซึ่งเป็นผลตอบแทนที่มากกว่าคนทั่วๆไปอยู่เสมอแต่ส่วนใหญ่คนพวกนี้เขาไม่ค่อยมาเล่าและเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเจอมากับตัวเช่นกันคือคนเก่งๆของจริงเขาไม่ค่อยพูดเยอะแต่ส่วนใหญ่ที่มาเล่านะครับถ้าไม่คิดจะมาโกงเราก็ทำผลตอบแทนสูงๆได้ไม่นานเพราะเขาได้ผลตอบแทนสูงจากความเสี่ยงที่มากและความเสี่ยงจะทำให้ผลตอบแทนไม่ยั่งยืนในชีวิตจริงมันจะมีของหลายๆอย่างที่คนที่เขารู้แต่เขาทำเงียบๆกฎข้อที่4นะครับให้ตัดสินใจให้ได้ว่าคุณจะเอาเงินของคุณไปทำอะไรดูเผินๆคล้ายกับข้อที่2นะครับ
แต่ข้อนี้เหมือนเป็นนิยามเพื่อจะเน้นย้ำไปที่การกระทำของคุณเพื่อให้คุณไม่ต้องใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่ได้สร้างความสุขที่แท้จริงให้กับคุณในโลกของโซเชียลมีเดียที่คุณเห็นคนถ่าย Instagram กันทุกวันคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าถ้าฉันมีของเหมือนเขาฉันอาจจะมีความสุขก็ได้แต่จริงๆแล้วมันเป็นอิทธิพลของอัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียนะครับคุณลองคิดดูว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าขนาดไหนที่เราจะต้องทำงานหาเงินมาเพื่อไล่ตามในสิ่งที่เราไม่ได้อยากได้แต่เป็นสิ่งที่สังคมบอกอันนี้เราต้องระวังดีๆต้องรู้เท่าทันอัลกอริทึมของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับกฎข้อที่5ครับให้เข้าใจว่าเงินมันต่อเงินจริงๆและต้องเข้าใจเรื่องของ compound interest rate หรือดอกเบี้ยทบต้นในหนังสือบอกว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่รู้นะครับว่าดอกเบี้ยทบต้นคืออะไรแต่ยังไม่เข้าใจจริงๆว่าอิทธิพลหรือความทรงพลังของมันมหาศาลขนาดไหนคนที่เข้าใจเรื่องนี้จริงๆจะสร้างความได้เปรียบจากมันได้แต่สาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่ที่รู้แต่ก็ยังไม่สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ก็เพราะไม่สามารถอดทนได้มากพอ Compound Interest Rate นั้นต้องใช้เวลาต้องพูดกันที่ Time Frame เป็นปีๆ10 ปีหรือมากกว่านั้นกฎข้อที่6นะครับการบริหารเงินไม่ยากเท่ากับการบริหารจัดการตัวเองซึ่งก็คือการจัดการกิเลสของตัวเองครับดังนั้นถ้าเรามีสิ่งที่เรียกว่าการควบคุมตนเองหรือ self control และอีกอย่างคือ delay gratification คือการยับยั้งชั่งใจหรืออดเปรี้ยวไว้กินหวานนั่นเองสิ่งนี้สำคัญกับเรามากๆเพราะมันจะช่วยให้เราไม่หลงไปใช้เงินกับสิ่งที่เราไม่ควรจะใช้กฎข้อที่7นะครับการนำมาซึ่งความมั่งคั่งมันมาจากเส้นทางที่เกี่ยวข้องกับวิถีการใช้ชีวิตของเราโดยเฉพาะการสร้างเครดิตและชื่อเสียงย้ำนะครับเครดิตและชื่อเสียงจะนำพามาซึ่งความมั่งคั่งและการขยายความมั่งคั่งจะต้องทำผ่านคอนเน็กชันของเราและความเชื่อถือของผู้คนอื่นที่มีต่อเรากฎข้อที่8การจัดการกับความมั่งคั่งคุณต้องเข้าใจสไตล์ของตัวคุณเองว่าคุณเป็นสไตล์โซโล่ลุยคนเดียวหรือชอบเป็นแบบดูโอมีเพื่อนคู่คิดหรือชอบแบบเป็นทีมเพราะทั้ง3แบบนี้ไม่เหมือนกันนะครับและถ้าเราสามารถรู้สไตล์ของตัวเองเราจะได้จัดสรรทรัพยากรได้อย่างถูกต้องครับกฎข้อที่9นะครับอย่าพยายามร่ำรวยเร็วจนเกินไปคือเวลาที่เรามองเรื่องการสร้างตัวหรือสร้างชีวิตเราควรจะมองเป็นเกมยาวและเราก็ไม่ควรลืมว่าตลาดหรือภาวะเศรษฐกิจนั้นมันมีขึ้นมีลงเพราะฉะนั้นเราจะต้องออกแบบชีวิตหรือออกแบบพอร์ตการลงทุนให้สามารถทนต่อสภาวะที่ไม่แน่นอนได้และให้หาเงินอย่างสุจริตเพราะการหาเงินที่ไม่สุจริตมันจะสร้างผลร้ายมากๆในอนาคตไม่ช้าก็เร็วนะครับและเมื่อเรามองชีวิตในภาพกว้างหรือเกมยาวมากขึ้นเราจะเห็นว่างานมันไม่ใช่เรื่องทั้งหมดของชีวิตแต่เรายังต้องการเวลาเพื่อไปใช้ชีวิตในพาร์ทอื่นด้วยเช่นกันและอย่าลืมหาความรู้เรื่องการเงินอยู่เสมอเพราะความรู้เรื่องการเงินนั้นมันมีวิวัฒนาการอยู่ตลอดเวลาถ้าคุณได้เงินมาเร็วเกินไปคุณมีแนวโน้มที่จะ 1. คุณจะใช้มันอย่างไม่เหมาะสมและ 2. ไม่มีเวลาในการเรียนรู้ที่จะจัดการกับเงินที่มันมาเร็วได้อย่างถูกต้องและ 3. มีโอกาสที่จะสูญเสียความมั่งคั่งที่ได้มาได้อย่างง่ายดายดังนั้นถ้าเราเกิดโชคดีรวยเร็วถูกลอตเตอรี่วิธีการที่ดีที่สุดถ้าเราไม่รู้วิธีที่จะจัดการกับมันให้ถูกต้องได้อย่างไรคือเราควรจะจ้างมืออาชีพเพื่อช่วยให้คุณจัดการกับเงินเพื่อไม่ให้เงินนั้นถูกใช้ไปอย่างไร้สาระโดยให้ค่อยๆใช้และวางแผนการลงทุนควบคู่ไปด้วยกฎข้อที่10ข้อสุดท้ายแล้วนะครับการหาเงินก็เหมือนกับหลายเรื่องในชีวิตคุณต้องรู้ว่าแค่ไหนถึงจะพอหลายคนทำงานไปจนตายแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ใช้เงินจริงๆไม่มีโอกาสได้ใช้ในแบบที่ตนเองอยากจะใช้มันจริงๆดังนั้นการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะหยุดเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมขอฝากประโยคสุดท้ายทิ้งท้ายของตอนนี้นะครับ There has become a time when enough is enough เมื่อพอก็ต้องพอนะครับและสุดท้ายก่อนจากกันอยากจะขอรบกวนคุณผู้ฟังช่วยกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อให้อัลกอริทึมของ YouTube จะได้ส่งอาหารแห่งความคิดนี้ไปให้คนหมู่มากได้รับฟังกันครับและพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ